ครับเมื่อคราวที่แล้วผมพามาชมระบบไฟฟ้านะครับและก็ระบบ EV Charger แต่วันนี้ผมจะพามาชมระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งระบบโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยจะมีออปชันอะไรต่างๆมากมายซึ่งเดี๋ยวท่านลองชมนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำรู้จักทีมงานผมหน่อยนะครับเชิญครับคุณสุทนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค ขออนุญาตคุณทนแนะนำตัวหน่อยครับ ผมชื่อสุทนนะครับพันยุโสครับพอดีเราทำระบบโซลาร์เซลล์ให้กับทางโครงการนะครับ เราพาไปดูเครื่องและ ได้ อ ครับ ธิบายเป็นขั้นตอน ได้ นะครับจะได้มองเห็นได้ชัด ได้ ไปลองไปชมครับ ได้ครับ และนี่คือเครื่องระบบโซลาร์เซลล์ครับเชิญครับคุณทน ครับผมตัวนี้คือตัวสแตนดาร์ดของโครงการนะครับตัวแผงโซลาร์ที่เราติดข้างบนนะครับเป็นขนาด550 วัตต์จำนวน 10 แผ่น ซึ่งข้างบนก็จะมีทั้งหมด 5,500 กิโลวัตต์พีคนะครับแล้วก็ส่วนตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นของหัวเว่ยขนาด 10 กิโลวัตต์3 เฟสนะครับเราสามารถจะเพิ่มแผงในอนาคตได้ในกรณีที่เราต้องการพลังงานที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ถัดมาตัวนี้ก็เป็นตู้คอมไบนะครับตู้ที่ว่ามี DC แล้วก็ AC นะครับถัดมาก็จะเป็นแบตเตอรี่ส่วนตัวนี้ทางโครงการเขาจะให้สแตนดาร์ดก็คือแบตเตอรี่ขนาด 5 กิโลวัตต์ของ Huawei นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่โมดูลนะครับตัวนี้สามารถจะติดตั้งแบตเตอรี่เพิ่มได้อีก 3 ก้อนนะครับ1ชุดแล้วก็ในอินเวอร์เตอร์ตัวเดียวกันเราสามารถจะติดแบตเตอรี่ได้ขนาด 2 ชุดก็คือรวมกันก็ได้ 30 กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวผมสอบถามนิดนะครับ ครับ ระหว่าง3เฟสกับซิงเกิลเฟสเนี่ยมันต่างกันยังไงครับตัวอินเวอร์เตอร์ครับ ถ้าเป็นซิงเกิลเฟสเนี่ยคือมันจะใช้สำหรับกรณีที่บ้านที่ว่ามีไฟเป็นซิงเกิลเฟสถ้าเป็นบ้านที่ว่ามีมิเตอร์เป็น3เฟสแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้3เฟสดีกว่าเพราะว่ามันจะช่วยทำในเรื่องของการบาลานซ์เฟสได้ดีกว่า โอเคไอ้เครื่องบาลานซ์เพจนี่เป็นตัวสำ ใช่ คัญ ใช่ครับสำคัญเพราะว่าถ้าสมมติว่าเหมือนเราที่บ้านเรามีมิเตอร์3เฟสแล้วก็ตู้คอน sumer เป็น3เฟสใช่ไหมครับแล้วเราไปติดไอ้ตัวนี้เป็นซิงเกิลเฟส ครับ มันจะทำให้เฟสใดเฟสหนึ่งที่ต่อเชื่อมตัวเนี้ยคือมันจะมีค่าการใช้ไฟที่สูง ครับ ครับ และอีกอย่างหนึงครับแบตเตอรี่เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรครับกรณีที่ไฟดับหรือ ครับ กรณีที่ไฟไม่ดับอะไรอย่างนี้มันทำยังไงครับ ที่จริงแบตเตอรี่มันจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกเนี่ยที่เราใช้กันมากก็คือใช้ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ความหมายก็คือในตอนกลางวันหลังตอนที่เรามีพลังงานจากบนหลังคาใช่ไหมครับมากกว่าที่เราใช้ในบ้านพลังงานก็จะเข้าไปอยู่ในแบตเตอรี่ และในทางกลับกันถ้าสมมติว่าเราใช้พลังงานมากกว่าจากพลังงานที่เรามีอยู่บนหลังคาใช่ไหมครับมันก็จะดึงจากแบตเตอรี่มันจะบาลานซ์ อันนี้เราโชว์ได้จากแอปพลิเคชันเลยไหมครับ ใช่ครับ อันเดี๋ยวลองโชว์หน่อยได้ไหมครับ ได้ครับตัวนี้ก็คือตอนนี้เรามีพลังงานจากข้างบนใช่ไหมครับ 0.7 กิโลวัตต์นะครับจากแผงโซล่าร์นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่นะครับตอนนี้พลังงานที่ว่าจ่ายเข้ามาจากแบตเตอรี่เนี่ยจ่ายเข้าไปช่วยในบ้านเนี่ย 0.85 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็บ้านเราใช้ไฟทั้งหมด1.6 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูเหมือนกับว่ามันมีกระแสไฟทิศทางของลูกศรวิ่งเข้ามาแต่ว่าตัวนี้คือมันน้อยมากตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ในการเหมือนกับว่าเครื่องพยายามจะทดสอบระบบว่าตอนนี้ยังเชื่อมต่ออยู่นะกับระบบของกริดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าระบบไฮบริดออนกริดก็คือยังต่อกริดอยู่ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเกิดไฟดับปุ๊บมันจะเกิดการทำงานยังไงครับ ถ้าเกิดไฟดับปุ๊บเนี่ยตัวนี้คือเป็นตู้แบ็กอัพบ็อกซ์ใช่ไหมครับข้างในก็จะเป็นแมกเนติก3ตัวนะครับแล้วก็เวลาไฟดับปุ๊บมันจะตัดระบบข้างนอกเนี่ยออกหมดเลยแล้วก็มันจะจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เท่านั้นเข้าไปที่ตู้ตัวนี้ซึ่งเป็นตู้แบ็กอัพที่เราจะมีพวกไฟสำรองพวกไฟแสงสว่างพวกมอเตอร์ประตูพวกปั๊มพวกตู้เย็นใช่ครับพวกอินเทอร์เน็ตแล้วก็ระบบบ้านอัจฉริยะที่เรามีอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ของเราสามารถบอกได้เลยนะครับว่าถึงแม้กระทั่งไฟดับนะครับเราก็ยังใช้การได้อยู่ไฟใช่ครับจะใช้ได้อยู่ประมาณสักถึงถ้าสมมติว่าเราช่วงนั้นใช่ไหมครับถ้าเราใช้ไฟประมาณ1 กิโลวัตต์เนี่ยเราจะใช้ได้ประมาณ5 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าที่เราเอาเข้าไปใช้ในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไฟที่เยอะแยะเฉพาะไฟลำเลียงเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆคือ3 ชั่วโมงผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาใช่ครับเพราะว่าจากประสบการณ์บริเวณนี้ใช่ไหมครับเวลาไฟดับเนี่ยก็ไม่นานครับโดยทั่วไปก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้ครับซึ่งก็จะช่วยได้นะครับ
แล้วก็ระบบสามารถจะไปพัฒนาไปอัปเกรดให้มีแบตเตอรี่มากขึ้น ครับ แผงโซล่ามากขึ้น ครับ ได้โดยง่ายโดยไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรใดทั้งสิ้น อันนี้เท่ากับว่าเป็นตัวสตาร์ทเครื่องให้ ใช่ กับ ครับ ทางลูกบ้านนะครับ ใช่ครับ แล้วส่วนใครที่ต้องการใช้พลังงานที่เยอะ ใช่ครับ ก็ไปเพิ่มแบต ใช่ครับ เพิ่มแผง ใช่ครับ นะครับส่วนอินเวอร์เตอร์10 กิโลวัตต์นี่ ครับ คิดว่าน่าจะเพียงพอ เพียงพอครับเพียงพอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางคนที่อาจจะใช้รถ EV ครับ ก็อาจจะเพิ่มตัวนี้ขึ้นมาเป็นทั้งหมด 2 แถว ใช่ครับ แล้วก็ ถูต้องครับ เป็นเท่ากับ 30 กิโลวัตต์ ใช่ แล้วก็ ครับ ไปช่วยชาร์จในส่วนนั้นได้ ใช่ครับ นะครับ ใช่ ซึ่งอันนั้นก็แสดงต้องแดดดีจริงๆถึง ใช่ จะ ค เก็ รั บบ สะสมได้เยอะ ใช่ครับ นะครับ ครับ ครับ และนี่คือระบบโซลาร์เซลล์ของเรา ซึ่งวันนี้คุณสุทนได้มาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มระบบมีการต่อแปลงเปลี่ยนแปลงเพิ่มจำนวนแบตเตอรี่ ลองเข้ามาดูนะครับ แล้วลองมาหารือว่าวิธีการถ้าเกิดคุณต้องการจะต่อเติมเพิ่มในการทำระบบให้มันมากขึ้น ยินดีครับ เรายินดีต้อนรับทุกวันครับ ครับด้วยความยินดีครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับคุณสุทนสวัสดีครับ สวัสดีครับ